อดีเลยจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกันท่านย่าจะได้ไม่เหงาพวกข้าก็จะไม่กลัวสิ่งใดด้วยแม่เฒ่าจงหัวเป็นหญิงชราที่ชีวิตขาดฝิ่นไม่ได้นางคอยเสาะหาที่ดินดีๆเพื่อเพาะปลูกฝิ่นอยู่ทุกปีในปีนั้นเองนางได้ที่ดินแปลงงามซึ่งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านต้องใช้เวลาเดินทางเกือบทั้งวันจึงจะมาถึงสาเหตุที่แม่เฒ่าจงหัวต้องมาปลูกไกลถึงเพียงนี้ก็เพราะฝิ่นนั้นต้องการพื้นที่เพาะปลูกที่ดินดีและอากาศหนาวเย็นหากปลูกในพื้นที่ซ้ำๆก็จะให้ผลผลิตที่ไม่ดีนางจึงต้องดันด้นมาถึงที่นี้ข้างๆไร่ฝิ่นของแม่เฒ่าจงหัวก็มีคู่สามีภรรยาวัยกลางคนคู่หนึ่งมาทำไร่ฝิ่นเช่นกันสามีนั้นชื่อหวาช่อทั้งสองมาปลูกฝิ่นเพื่อขายให้กับชาวบ้านและทั้งคู่ก็มีลูกตัวน้อยอยู่1 คนเวลาผ่านไปจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวฝิ่นแม่เฒ่าจงหัวจึงออกเดินทางมาเพื่อเก็บฝิ่นของตนและจำเป็นต้องมาค้างอยู่ที่กระท่อมไร่เป็นเวลาหลายวันเมื่อนางมาถึงที่ไร่ก็ได้พบกับหวาช่อและภรรยาที่กำลังทำงานอยู่อ้าวพวกเจ้าก็มาเก็บฝิ่นกันแล้วหรือค่ะท่านย่าพวกข้าก็เพิ่งมาถึงเมื่อครู่เองพอดีเลยจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกันท่านย่าจะได้ไม่เหงาพวกข้าก็จะไม่กลัวสิ่งใดด้วยหลังจากทักทายกันเสร็จแม่เฒ่าจงหัวก็แยกย้ายไปที่ไร่ของตนเพื่อเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนางอาศัยอยู่ที่นั่นเกือบสัปดาห์ทุกๆวันนางก็จะเห็นสองสามีภรรยานั้นออกมาเก็บฝิ่นเช่นเดียวกับนางทำให้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเท่าไหร่นักค่ำวันหนึ่งขณะที่แม่เฒ่าจงหัวกำลังนอนพักสูบฝิ่นอยู่ในกระท่อมหลังจากเหนื่อยล้ามาทั้งวันทำไมเด็กถึงร้องไห้ไม่หยุดหรือว่าสองสามีภรรยานั่นทะเลาะกันเหรอนางสงสัยอยู่ในใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนางนอนสูบฝิ่นต่อไปอีกสักพักแต่เสียงของทารกก็ยังคงร้องไห้ดังไม่เงียบสักทีเป็นอะไรกันแน่ทำไมเด็กถึงร้องไห้นานขนาดนี้คงมีเรื่องทะเลาะกันใหญ่น่าดูด้วยความเป็นห่วงหรืออาจจะด้วยความรำคาญใจแม่เฒ่าจงหัวจึงลุกขึ้นพร้อมกับหยิบมีดเล่มหนึ่งก่อนจะเดินออกจากกระท่อมไปดูนางเดินฝ่าความมืดมาเรื่อยๆโดยมีเสียงเด็กร้องไห้นำทางจนมาถึงที่กระท่อมของหวาช่อและภรรยานางกำลังจะเดินไปที่ประตูแต่ก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าควรจะแอบดูก่อนว่าทั้งสองกำลังทำอะไรกันแม่เฒ่าจงหัวจึงค่อยๆย่องไปที่ข้างฝาเรือนแล้วแอบมองลอดช่องผนังไม้ไผ่เข้าไปและภาพที่เห็นทำให้นางถึงกับตัวแข็งทื่อภายในกระท่อมนางเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ลายพาดกลอนกำลังก้มหน้าก้มตากินร่างของภรรยาหวาช่ออยู่เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นส่วนเด็กน้อยนั้นนอนร้องไห้อยู่บนพื้นข้างๆกันแต่ทว่านางกลับไม่เห็นหวาช่อผู้เป็นสามีอยู่ในกระท่อมเลยเสือกำลังฉีกถึงร่างของแม่หวาช่ออย่างหิวกระหายแต่กับลูกของนางเสือกลับไม่ทำอะไรเลยมันจะค่อยๆหันมาเลียที่ใบหน้าของเด็กน้อยสลับกับหยอกเล่นด้วยบางครั้งมันก็อ้าปากกว้างอมหัวของทารกเข้าไปทั้งหัว
แต่เสือก็ไม่กัดแม่เฒ่าจงหัวตกใจกลัวสุดขีดนางแทบจะกรีดร้องออกมานางพยายามรวบรวมสติและเหลือบไปเห็นกระบอกไม้ไผ่ท่อนหนึ่งวางอยู่นางจึงหยิบมันขึ้นมาแล้วใช้มีดที่พกมาด้วยตีกระทบกับกระบอกไม้ไผ่ซ้ำๆเพื่อทำให้เกิดเสียงดังเมื่อเสือโคร่งได้ยินเสียงดังมันคงคิดว่าเป็นเสียงปืนทำให้มันชะงักแล้วรีบวิ่งหนีออกจากกระท่อมไปทางป่าด้านหลังเมื่อเห็นว่าเสือไปแล้วแม่เฒ่าจงหัวจึงรีบวิ่งเข้าไปในกระท่อมนางรีบไปดูลูกน้อยก่อนเห็นว่าไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนางจึงหันไปมองร่างของภรรยาหว่าช่อสภาพศพนั้นน่าสยดสยองนักแม่เฒ่าจงหัวรีบอุ้มลูกน้อยขึ้นมาและกำลังจะวิ่งหนีแต่ว่าทันใดนั้นกลับได้ยินเสียงคำรามของเสือดังขึ้นอีกครั้งจากด้านนอกนางเห็นท่าไม่ดีเลยรีบวิ่งไปปิดประตูทันทีและหาสิ่งของมาค้ำยันไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นก็รีบไปก่อไฟในเตาให้ลุกโชนขึ้นเพื่อไล่ความกลัวแม่เฒ่าจงหัวนั่งกอดลูกของภรรยาหว่าช่อไว้แน่นเสียงดังคำรามของเสือเริ่มดังเข้ามาใกล้กระท่อมเรื่อยๆเร็วพวกท่านรีบไปมันกำลังมาแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืดในกระท่อมหลังนี้ยังมีใครอีกนอกจากข้าและลูกน้อยนางค่อยๆหันไปดูเสียงนั้นดังมาจากร่างของภรรยาหว่าช่อที่นอนจมกองเลือดอยู่เร็วพวกท่านรีบหนีไปมันใกล้เข้ามาแล้วปากของแม่หว่าช่อขยับไปมาเสียงนั้นดังมาจากร่างของภรรยาหว่าช่อจริงๆแม่เฒ่าจงหัวหวาดกลัวสุดขีดนางจะวิ่งหนีออกไปข้างนอกก็มีเสือในกระท่อมก็น่ากลัวเหลือเกินลูกสะใภ้หว่าช่อเจ้าตายจริงหรือยังไม่ตายเจ้าอย่ามาทำเช่นนี้ข้ากลัวนะไม่มีเสียงตอบกลับใดๆเสียงคำรามดังขึ้นสนั่นอยู่นอกกระท่อมเสือโคร่งตัวเมื่อครู่กำลังพยายามพังประตูเข้ามาหนีไปนะอย่าเข้ามาเสือโคร่งพยายามพังประตูจนใกล้จะพังเต็มทีแต่ในวินาทีนั้นเองก็มีเสียงคำรามของเสือดังก้องขึ้นภายในกระท่อมแม่เฒ่าจงหัวค่อยๆหันไปดูร่างที่ไร้เลือดและไร้ขาของภรรยาหว่าช่อค่อยๆลุกขึ้นมานั่งอย่างเชื่องช้านางหันไปมองแม่เฒ่าจงหัวแวบหนึ่งเสร็จแล้วก็หันไปที่ประตูจากนั้นนางก็อ้าปากและคำรามเสียงดังราวกับมีเสือโคร่งตัวใหญ่กว่าอยู่ในเรือนนี้เมื่อเสือโคร่งด้านนอกได้ยินเสียงคำรามที่น่ากลัวกว่ามันก็หยุดชะงักก่อนจะส่งเสียงร้องด้วยความกลัวแล้วรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า
ร่างของภรรยาหวาช่อหยุดชะงักแล้วล้มลงนอนแน่นิ่งไปดังเดิมลูกสะใภ้เจ้าตายจริงหรือยังไม่ตาย แม่เฒ่าจงหัวค่อยๆขยับเข้าไปดูร่างของแม่หวาช่อใกล้ๆร่างนั้นเหมือนจะสิ้นใจไปนานแล้วแต่ทว่าทำไมเมื่อครู่ถึงลุกขึ้นมาได้ต้องไม่ใช่คนแน่แน่แม่เฒ่าจงหัวยื่นมือไปเขย่าร่างของแม่หวาช่อไปมา ตื่นสิ เจ้าตายจริงหรือเล่น ตื่นขึ้นมาสิ ตื่นขึ้นมา แต่ร่างของแม่หวาช่อแข็งทื่อไปทั้งร่างเมื่อครู่คงไม่ใช่นางมีชีวิตขึ้นมาแน่แม่เฒ่าจงหัวกลัวมากจะวิ่งหนีก็กลัวเสือจะอยู่ในกระท่อมก็กลัวผีนางจึงทำได้เพียงกอดเด็กน้อยไว้แน่นและอดทนอยู่ในกระท่อมหลังนั้นทั้งคืนรุ่งเช้าหวาช่อก็เดินทางกลับมาถึงที่ไร่แต่ภาพที่เขาเห็นก็คือประตูกระท่อมที่พังยับเยินเขารีบวิ่งเข้าไปและก็ต้องตกใจจนสุดลงกับพื้นแม่เฒ่าจงหัวมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของข้าเจ้าหายไปไหนมาทั้งคืนทำไมถึงไม่อยู่กับเขาสองแม่ลูกแม่เฒ่าจงหัวค่อยๆเล่าเรื่องราวอันน่าสยดสยองทั้งหมดที่นางได้พบเจอเมื่อคืนให้หวาช่อฟังข้ากับเมียมาค้างคืนที่นี่หลายคืนแล้วแต่เมื่อคืนข้าวสารหมดข้าเลยกลับไปเอาข้าวสารที่หมู่บ้านเมียข้าข้าวสารเราหมดแล้วเรากลับไปเอาข้าวสารที่หมู่บ้านกันเถอะกลับไปพักสัก2-3 วันค่อยมาใหม่ไม่เป็นไรหรอกท่านพี่รีบไปรีบกลับมาเถิดที่นี่ข้ากับลูกไม่เป็นไรหรอกเราอยู่กันมาหลายคืนแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกอย่างข้างๆนี้ก็มีแม่เฒ่าจงหัวมาค้างที่กระท่อมด้วยข้ากับลูกอยู่ได้ท่านอย่าห่วงเลย เมื่อหวาช่อผู้เป็นสามีรับรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาแทบขาดใจเขาโยนความผิดทั้งหมดให้ตัวเองข้าผิดเองหากข้าไม่ทิ้งเจ้าไปหากข้าดึงดันให้เจ้ากลับไปด้วยกันเจ้าคงไม่ตายข้าผิดเองแม่เฒ่าจงหัวมองชายหนุ่มที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายก่อนจะก้มลงมองทารกน้อยที่หลับอยู่ในอ้อมแขนของนางมันสายเกินไปแล้วรีบพาลูกของเจ้ากลับไปที่หมู่บ้านเถิดที่นี่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเขามองร่างไร้วิญญาณของภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะพาแม่เฒ่าจงหัวและลูกน้อยของเขาเดินจากกระท่อมอันน่าสยดสยองนั้นกลับไปยังหมู่บ้าน